อิหร่านที่โดนสหรัฐอเมริกาซัดหนักขนาดนี้เนี่ยนะคะมันเป็นเพราะว่าอิหร่านเนี่ยไปกีดขวางทางเลือดและก็กีดกันทางเงินของเขาค่ะ Iran's state-run media is now confirming that the Ayatollah has been killed. ซึ่งในคลิปเนี่ยไซไม่ได้จะมาเล่าแล้วนะคะว่าทำไมสหรัฐอเมริกาถึงมาโจมตีอิหร่านขนาดนี้ในอดีตมันเกิดอะไรขึ้นแต่สิ่งที่ไซอยากจะเล่าในคลิปนี้ก็คือแล้วแนวโน้มต่อจากนี้มันจะเป็นยังไงซึ่งมันมีความเป็นไปได้มากเลยค่ะว่าจีนกับรัสเซียจะไม่มีทางยอมปล่อยให้สหรัฐอเมริการวบอิหร่านไปได้มันก็เลยมีความเป็นไปได้สูงมากๆนะคะว่าจีนกับรัสเซียอาจจะต้องเข้าร่วมสงครามนี้เพราะป้องกันผลประโยชน์ทั้งทางเงินทางอำนาจที่มันแบบสูงมากๆแล้วในคลิปนี้จะเล่าให้ฟังนะคะบอกเลยว่าความสัมพันธ์ระหว่างจีนรัสเซียและอิหร่านเนี่ยไม่ใกล้เคียงคำว่าธรรมดาเลยสนับสนุนคลิปอิหร่านกรีดทางเลือดขวางทางเงินกันได้ที่ QR code นี้ค่ะหรือว่าสนับสนุนช่องSai Money Monster กันได้ง่ายมากๆนะคะกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์มาคุยเล่นกันหรือว่าที่อยากให้ทำที่สุดคือกด Subscribe เอาไว้ให้หน่อยนะคะเผื่อSaiลงคลิปหน้าเราจะได้เจอกันไงคลิปนี้นี่แบบปั่นแรงมากเลยนะเริ่มต้นที่สถานการณ์ล่าสุดก่อนนะคะว่าหลังจากที่สหรัฐอเมริกาได้ทำการสังหารผู้นำสูงสุดของอิหร่านไปเรียบร้อยแล้วอิหร่านก็ได้ทำการโจมตีแก้แค้นแบบดุเดือดขึ้นมาเลยค่ะคือโจมตีหมดนะคะไม่ว่าจะเป็น UAE กาตาร์คูเวตบาห์เรนแม้แต่ซาอุดิอาระเบียค่ะทำให้ลูกไฟขีปนาวุธเนี่ยนะคะมันสว่างวาบไปทั่วท้องฟ้าของตะวันออกกลางโดยมุ่งเป้าไปที่ฐานทัพสำคัญของสหรัฐอเมริกา4แห่งรวมถึงมุ่งเป้าไปยังสถานที่ที่เป็นที่อยู่อาศัยของพลเรือนด้วยนะคะโดยที่เจ้าหน้าที่ของอิหร่านบอกเลยค่ะว่าทรัพย์สินทั้งหมดของสหรัฐอเมริกาและอิสราเอลนั้นคือเป้าหมายการโจมตีที่ถูกกฎหมายค่ะนอกจากนี้อิหร่านยังประกาศด้วยนะคะว่าจะกระทำการโจมตีที่รุนแรงที่สุดสยดสยองที่สุดเท่าที่เคยมีมาในประวัติศาสตร์เลยโดยกองกำลังติดอาวุธของอิหร่านค่ะใช่นี่คือการประกาศสงครามนั่นแหละแต่ที่มันน่ากลัวกว่าคำว่าอิหร่านประกาศสงครามซึ่งมันน่าจะเป็นสงครามในภูมิภาคเนี่ยนะคือมันมีความเป็นไปได้มันมีเหตุผลที่หนักมากๆเลยค่ะที่จีนกับรัสเซียเนี่ยอาจจะเข้าร่วมสงครามนี้นะคะเพราะอิหร่านไม่ใช่ประเทศทั่วไปอิหร่านไม่ใช่แค่พันธมิตรแต่อิหร่านเป็นพันธมิตรที่สำคัญมากเลยของรัสเซียและจีนค่ะซึ่งเหตุผลนั้นมันมีหลักๆทั้งหมด4ข้อไปกันที่เหตุผลข้อที่1เลยนะคะเหตุผลข้อที่1ที่อาจจะสามารถชักจูงจีนกับรัสเซียเข้ามาร่วมสงครามนี้ได้ก็คือคำว่าพลังงานคือหัวใจของอำนาจโลกเนี่ยแหละค่ะเพราะถ้าเกิดว่าอเมริกาสามารถรวบอิหร่านได้สำเร็จและจัดตั้งผู้นำหุ่นเชิดปักลงไปได้เนี่ยนะรัสเซียและจีนเนี่ยเสียผลประโยชน์ทางพลังงานเป็นเงินและเป็นอำนาจแบบมหาศาลเลยคือจะย้อนกลับไปเล่าให้ฟังก่อนว่ารัสเซียเนี่ยด้วยความที่เขามีพลังงานสำรองอยู่ในประเทศเขาแบบเยอะมากใช่ปะเพราะฉะนั้นก่อนหน้านี้ตอนก่อนที่รัสเซียจะโจมตียูเครนอะรัสเซียคือกุมอำนาจด้านพลังงานของยุโรปเลยนะเพราะว่ารัสเซียคือผู้ส่งออกพลังงาน 40% ของยุโรปเลยแล้วพอตอนเกิดเรื่องขึ้นคือสหรัฐอเมริกาสั่งคว่ำบาตรรัสเซียใช่ปะรัสเซียก็คือโจมตีกลับโอเคคว่ำบาตรมาใช่ไหมถ้างั้นตัดซัพพลายเลยก็คืองั้นไม่ส่งก๊าซให้ยุโรปดีไหมล่ะหรือไม่ก็บอกว่าตัดซัพพลายน้ำมันเลยคือลดการผลิตน้ำมันไป 80% สิ่งนี้ทำให้ราคาน้ำมันเนี่ยโลกมันเพิ่มสูงขึ้นค่ะถึงแม้ว่ามันจะไม่นานมากแต่มันก็คือ leverage ที่สำคัญของรัสเซียเลยนะคะในฐานะคนที่กุมอำนาจของพลังงานของโลกใบนี้ทำให้หลังจากที่สหรัฐอเมริกาจะคว่ำบาตรอะไรรัสเซียไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยรัสเซียยังทำเงินจากพลังงานได้มหาศาลแถมจะมากกว่าตอนที่ก่อนรัสเซียจะไปโจมตียูเครนซะอีกซึ่งถึงแม้ว่าสหรัฐอเมริกาจะสั่งคว่ำบาตรอะไรใดๆรัสเซียไปแล้วเนี่ยนะคะแต่ตัวเลขมันก็ยังฟ้องอยู่ดีค่ะว่ารัสเซียยังทำเงินจากการขายพลังงานให้ยุโรปได้อยู่เลยไปดูตัวเลขกันตอนปี 2024 มิถุนายนนะคะรัสเซียยังขายก๊าซธรรมชาติให้ยุโรปได้ 8,700 ล้านยูโรค่ะแล้วช่วงเดือนมกราคม 2025 รัสเซียก็ยังขายพลังงานให้ยุโรปได้ตกวันละ 231 ล้านยูโร
ซึ่งเงินนั้นนะคะก็คือเงินทุนสำคัญเลยในการเอามาหมุนเศรษฐกิจของรัสเซียและเงินทุนสำคัญที่ทำให้รัสเซียไม่แพ้สงครามสักทีแต่ถ้าอเมริกาเนี่ยเขาสามารถรวบอิหร่านไปได้สำเร็จจัดตั้งรัฐบาลหุ่นเชิดลงมาแล้วให้อิหร่านกลายเป็นพวกของอเมริกาได้รัสเซียสูญเสีย leverage นี้ไปเลยนะเพราะประเทศอิหร่านจริงๆแล้วเป็นประเทศที่มีพลังงานสำรองก๊าซธรรมชาติมากที่สุดเป็นอันดับ2ของโลกคือมีมากถึง34ล้านลูกบาศก์เมตรหรือคิดเป็น 16% ของพลังงานสำรองก๊าซธรรมชาติของโลกใบนี้แต่คนก็คงสงสัยว่าหูอิหร่านมีทรัพยากรมากขนาดนั้นทำไมไม่รวยอ่ะแถมยังมีปัญหาเศรษฐกิจด้วยว่าออกมาแบบประท้วงกันอีกคำตอบมันก็คือก่อนหน้านี้ซึ่งจะไม่ได้ลงรายละเอียดในคลิปนี้นะคือสหรัฐอเมริกาเขาคว่ำบาตรอิหร่านด้วยเรื่องของการผลิตอาวุธนิวเคลียร์มันก็เลยทำให้อิหร่านอะค่ะไม่ได้สามารถที่จะขายน้ำมันให้ใครก็ได้อิหร่านมีท่อส่งก๊าซนะคะก็คือมีท่อส่งไปยังอิรักตุรกีแล้วก็อเมริกาแค่นั้นแต่ไม่มีท่อที่ส่งไปยังยุโรปค่ะมันก็เลยทำให้รัสเซียเนี่ยสามารถได้ผลประโยชน์ตรงนี้ไปคือก่อนหน้าที่รัสเซียจะโจมตียูเครนก็เป็นประเทศที่มีก๊าซธรรมชาติเยอะที่สุดที่ส่งตรงไปขายยุโรปแต่ถ้าอิหร่านเกิดเปลี่ยนระบบการปกครองแล้วไปเข้าพวกกับสหรัฐอเมริกาสิ่งที่อเมริกาทำแน่คือยกเลิกการคว่ำบาตรใช่ไหมและนั่นหมายความว่าอิหร่านจะสามารถต่อท่อส่งตรงก๊าซธรรมชาติไปขายยุโรปได้ซึ่งมันจะไม่ได้เกิดแบบวันนี้พรุ่งนี้หรอกคือถ้าจะทำท่อส่งก๊าซมันต้องใช้เวลา 2-3 ปีแต่ถ้าเกิดว่า 2-3 ปีแล้วท่อส่งก๊าซมันสำเร็จอะไรใดๆเรียบร้อยแปลว่ารัสเซียเสีย leverage ในการเป็นเจ้ามหาอำนาจของก๊าซธรรมชาติไปเลยนะซึ่งนั่นหมายถึงเงินทุนสำคัญของเศรษฐกิจอำนาจสงครามส่วนทางด้านจีนก็เสียผลประโยชน์ทางพลังงานเหมือนกันค่ะเพราะว่าในปี 2025 ที่ผ่านมานะคะจีนคือลูกค้าน้ำมันอันดับ1ของอิหร่านค่ะอิหร่านส่งออกน้ำมัน 90% ของน้ำมันที่อิหร่านส่งออกขายให้จีนจ้ะและที่สำคัญอิหร่านขายให้จีนเนี่ยขายเป็นเงินหยวนซึ่งสิ่งนี้พูดเลยว่าอเมริกาเกลียดค่ะเพราะว่าอเมริกาเนี่ยเขามีอำนาจในการที่จะสั่งทั้งโลกมาแล้วนะว่าถ้าใครจะซื้อน้ำมันจะต้องซื้อเป็นดอลลาร์สหรัฐแบบอเมริกาไปทำสัญญาปิโตรดอลลาร์กับซาอุดิอาระเบียใช่ปะซึ่งตอนนี้สัญญามันก็จบลงไปแล้วแหละแต่การที่จีนอ่ะไม่ได้ซื้อน้ำมันจากซาอุดิอาระเบียไปซื้อกับอิหร่านแล้วซื้อขายเป็นเงินหยวนนี่คือการตบหน้าอเมริกาเลยเพราะว่ามันเป็นการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์ในการค้าขายพลังงานโลกนะแล้วมันก็เป็นไปตามแผนของจีนด้วยว่าอยากจะให้เงินหยวนเป็นเงินสากลของโลกที่สำคัญถ้าจีนสามารถที่จะซื้อน้ำมันได้โดยที่ไม่ต้องใช้ดอลลาร์แปลว่าอะไรจีนไม่ต้องมีดอลลาร์ก็ได้ปะก็คือลดการพึ่งพาดอลลาร์สหรัฐได้นั่นเองดังนั้นถ้าอเมริการวบอิหร่านไปได้จีนจะสูญเสียแหล่งซื้อพลังงานราคาถูกขนาดใหญ่และจีนก็จะเสียแผนในการทำให้หยวนกลายเป็นเงินสากลของโลกเสียแผนในยุทธศาสตร์การค้าขายพลังงานโลกและยังเสียแผนในการที่จะลดการพึ่งพาดอลลาร์สหรัฐด้วยเหตุผลที่2ที่มีความเป็นไปได้ว่าจะลากจีนเข้ามาอยู่ในสงครามนี้นะก็คือช่องแคบมะละกาไม่ใช่ช่องแคบฮอร์มูสเปิดแผนที่มาเลยค่ะเราจะเห็นเส้นทางเดินเรือแคบๆที่อยู่ระหว่างอินโดนีเซียมาเลเซียแล้วก็สิงคโปร์นะคะมันคือช่องแคบมาลากาซึ่งจะเรียกมันว่าเป็นจุดอ่อนที่ใหญ่ที่สุดของมหาอำนาจอย่างจีนก็ได้เพราะอะไรเพราะว่าการค้า 80% ของจีนทางน้ำนะต้องผ่านช่องแคบมาลาการวมถึงน้ำมันที่จะแบบซื้อมาจากตะวันออกกลางก็ต้องผ่านช่องแคบมาลากาค่ะซึ่งถามว่าจีนเขารู้ตัวไหมจีนรู้ตัวแน่นอนว่าช่องแคบมาลากาเนี่ยแหละคือจุดอ่อนของจีนก็เลยคิดจะทำเส้นทางสำรองทางบกขึ้นมาเพื่อที่จะไม่ให้แบบความเสี่ยงมันมาจมอยู่ที่มาลากาใช่ปะจีนเลยทำเมกะโปรเจกต์ขึ้นมาที่เรารู้จักกันดีในนาม Belt and Road Initiative ค่ะซึ่งอิหร่านคือหัวใจสำคัญของโครงการเลยแหละเพื่อที่จะแก้ปัญหาเรื่องมาลากาคือจุดอ่อนเพราะว่าจีนออกแบบเส้นทางขนส่งทางบกนะคะวิ่งตรงจากซินเจียงไปเอเชียกลางไปอิหร่านไปตุรกีแล้วก็เข้ายุโรปค่ะนั่นแปลว่าถ้าเกิดว่าจีนทำเส้นทางทางบกอันนี้สำเร็จเรียบร้อยนะคะจีน
ก็จะสามารถค้าขายทางบกตรงกับยุโรปได้เลยหรือจีนจะซื้อน้ำมันจากอิหร่านก็คือส่งตรงทางบกมาได้เลยซึ่งไอ้เส้นทางทางบกเนี่ยมันเลิศมากๆเพราะว่ามันสามารถลดระยะเวลาในการขนส่งทางทะเลจาก40วันมาเหลือแค่15-20วันนั่นหมายถึงการลดจำนวนต้นทุนมหาศาลเลยนะ very good ใช่ไหมใช่ very good จีนเขาก็ว่า very good ค่ะเขาก็เลยลงทุนไปกับเส้นทางนี้นะคะใน Belt and Road Initiative ไปแล้ว 1.3 ล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะซึ่งใช่อิหร่านคือหัวใจสำคัญที่เป็นทางเชื่อมในเส้นทางนี้แปลว่าถ้าเกิดว่าสหรัฐอเมริการวบอิหร่านไปได้คือเงินที่จีนลงทุนไปเสียเปล่าอย่างนี้หรอแถมยังทำให้ความเสี่ยงของจีนอะไปถมลงไปในช่องแคบมาลากาอีกแล้วกลายเป็นจุดอ่อนที่ใหญ่ที่สุดของจีนอีกแล้วและนั่นจะหมายถึงเป็นช่องโหว่ที่จะทำให้สหรัฐอเมริกาเข้ามาโจมตีและสยบจีนได้จากจุดอ่อนนี้เหตุผลที่3นะที่รัสเซียจะต้องเข้ามาร่วมสงครามนี้เพราะว่าถ้าไม่มีอิหร่านนาโตจะได้เส้นทางตรงเดินเข้ารัสเซียทางใต้เลยค่ะยังไงอะอิหร่านก็ไม่ได้ติดกับรัสเซียนี่แล้วมันยังไงหรอใช่อิหร่านไม่ได้ติดกับรัสเซียหรอกแต่ว่าเป็นด่านโล่เชิงกลยุทธ์ด่านแรกที่จะป้องกันการโจมตีอะไรใดๆจากนาโตแล้วก็อิทธิพลทางการทหารของสหรัฐที่มาจากทางตอนใต้นะดูแผนที่คืออิหร่านเนี่ยอยู่ที่ทางแยกของ3โซนกลยุทธ์ได้แก่อิรักซึ่งปัจจุบันเป็นสถานที่ตั้งกองทัพสหรัฐอเมริกาเนาะซีเรียซึ่งตอนนี้ก็คือกำลังหันไปทางตะวันตกเนาะแล้วก็อ่าวเปอร์เซียที่สหรัฐอเมริกาคือครองความเป็นใหญ่ที่นี่อยู่แล้วผ่านการตั้งฐานทัพไม่ว่าจะเป็นที่บาห์เรนกาตาร์แล้วก็คูเวตแปลว่าถ้าอเมริกายึดอิหร่านได้อีกที่หนึ่งจะได้ทางเข้าตอนใต้รัสเซียแบบทางตรงผ่านทะเลแคสเปียนเลยซึ่งที่ผ่านมาเราจะเห็นว่ารัสเซียเขาก็ให้ความสำคัญในความสัมพันธ์ระหว่างรัสเซียกับอิหร่านมากเหมือนกันนะมีการร่วมซ้อมรบด้วยกันแบบเกิน 5,000 ครั้งมีการโอนถ่ายโน้ตฮาวเรื่องอาวุธแลกเปลี่ยนข่าวกรองแล้วความเป็นพันธมิตรเนี้ยคืออิหร่านอ่ะเขาให้ความเป็นพันธมิตรกับรัสเซียเยอะมากๆคือถึงขั้นที่ให้รัสเซียเนี่ยสามารถที่จะเอาเรือเติมเสบียงนะมาจอดเทียบท่าที่อิหร่านแล้วก็เติมเสบียงให้เสร็จสับเรียบร้อยแล้วก็ค่อยเดินทางไปออกรบต่อได้เลยและเหตุผลที่4นะคะคือความร่วมมือกันทางด้านยุทโธปกรณ์ทางทหารคือก่อนหน้านี้รัสเซียเขาขายระบบป้องกันทางอากาศ S-300 ให้กับอิหร่านเพื่อเอาไว้ใช้ปกป้องแบบเวลารู้ว่านิวเคลียร์เข้ามาจะได้สามารถสกัดกั้นได้ใช่ป่ะแล้วก็มีการแบ่งปันเทคโนโลยีโดรนระบบป้องกันขีปนาวุธแล้วก็เครื่องมือไซเบอร์วอร์แฟร์อะไรต่างๆนานาและที่สำคัญนะในสงครามรัสเซียยูเครนเนี่ยอิหร่านทำโดรนขายให้รัสเซียในราคาที่ถูกค่ะชื่อว่า Iranian Shahid 136โดรนซึ่งรัสเซียเนี่ยเขาใช้โดรนราคาถูกของอิหร่านในการโจมตียูเครนนะถือว่าเยี่ยมมากเลยในการโจมตีทางอากาศเพราะว่ามันประหยัดต้นทุนไปเยอะมากๆดีกว่าที่จะต้องไปใช้ขีปนาวุธราคาหลักแบบหลักล้านดอลลาร์สหรัฐอะไรอย่างเงี้ยซึ่งนั่นหมายความว่าถ้าไม่มีอิหร่านนะรัสเซียก็ไม่มีโดรนราคาถูกใช้ค่ะและนั่นคือต้นทุนมหาศาลที่จะเพิ่มขึ้นเลยในการทำสงครามทั้งหมดนี้นะแปลว่าถ้าสูญเสียอิหร่านไปให้อเมริกาแล้วก็รัสเซียและจีนจะเสียผลประโยชน์ทั้งด้านพลังงานด้านการเงินมหาศาลมากๆคือเกินหลักพันล้านดอลลาร์สหรัฐแน่นอนแล้วมันยังเป็นการเปิดจุดอ่อนให้จีนเนี่ยมาถมอยู่ที่มาลากาอีกแล้วอะแล้วเงินที่จีนลงทุนไปหลักแบบล้านดอลลาร์สหรัฐอะคือมันจะไม่ได้ผลประโยชน์เต็มที่แล้วนะซึ่งนั่นมันหมายถึงการค้าการทหารการเงินเศรษฐกิจและมีโอกาสถึงขั้นที่จะเพลียงพล้ำทางด้านอำนาจแล้วโดนสหรัฐอเมริกาแบบจัดการได้เลยซึ่งถามว่าสหรัฐอเมริกามาถึงตอนนี้เล่นใหญ่เล่นหนักมากนะถึงขั้นแบบเข้าโจมตีลากตัวผู้นำประเทศแล้วเอาชีวิตเลยซึ่งนี่ก็ไม่ใช่ครั้งแรกอยู่ดีแหละแต่ตอนนี้สิ่งที่เราพอจะรู้ก็คือเนี่ยแหละเหตุผลต่างๆนานาว่าไอ้สงครามครั้งนี้มันอาจจะมีจีนกับรัสเซียที่เข้าร่วมด้วยนะแต่สิ่งที่เรายังไม่รู้ก็คือยังไม่มีใครรู้หรอกว่าจีนกับรัสเซียที่เขามีผลประโยชน์กับอิหร่านมากขนาดเนี้ยเขาจะตัดสินใจยังไงในการจัดการครั้งนี้มันอาจจะเป็นแค่การใช้สิทธิ์วีโต้อย่างสันติใน UN ก็ได้หรือเป็นการงัดอาวุธออกมาสู้กันอย่างเต็มรูปแบบ
ซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นการงัดอาวุธออกมาสู้กันอย่างเต็มรูปแบบเนี่ยนะสิ่งที่เราจะได้เห็นมันจะไม่ใช่แค่เลือดมันจะเป็นเงินเฟ้อที่แบบพุ่งทะยานพร้อมๆกันทั้งโลกและอัตราดอกเบี้ยที่ใครบอกว่าโอ๊ยจะลงไม่ลงหรอกไม่มีทางมันจะกลายเป็นอัตราดอกเบี้ยที่แบบสูงเติ่งนานหลายปีด้วยและถ้าเกิดว่ามีประเทศใดประเทศหนึ่งเนี่ยนะปล่อยนิวเคลียร์ขึ้นมาสู่น่านฟ้าสิ่งที่เราจะได้เห็นเป็นลำดับต่อมาคือประเทศขั้วตรงข้ามเนี่ยจะปล่อยนิวเคลียร์ส่วนขึ้นมาเป็นแบบน่านฟ้าแห่งนิวเคลียร์ขึ้นมาเลยซึ่งณจุดนั้นทุกคนจะถูกบังคับให้เลือกข้างนะคะแล้วมันจะไม่ใช่สงครามในภูมิภาคอีกแล้วมันจะกลายเป็น World War III